สวัสดีครับแจ๊สสวัสดีจริงๆนะครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากที่ยอมตื่นเช้ามารายการของพี่ ยินดีมาก ก็ไม่เช้าวันนั้น11 โมงได้ ก็ อ ถื ยู่ อว่าเช้า ได้อยู่ พี่จอยเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้ว เออ ใช่ อ๋อเราเป็นแบบเป็นคน เป็น morning person ใช่ ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะคุยหลายพาร์ทเนาะ ค่ะ พาร์ทของทางซีรีส์ของเราด้วยนะฮะพาร์ทของลูกของเราด้วยเพิ่งคลอดแล้วก็พาร์ท personal ของแต่ละคนว่าจริงๆแล้วเป็นคนยังไง ค่ะ นะคุณผู้ชมใครที่เป็นแฟนคลับของเธอทั้งสองคนคุณจะได้แบบฟินไปด้วยกันแน่นอนนะฮะก็จะมีคำว่าน่ารักและรอยยิ้มเต็มไปหมดใน EP นี้ นี่ขออนุญาตถามก่อน พอเราเข้ามาเจอคาแรคเตอร์ที่เราต้องสวมกัน อือฮึ ทั้งลัน ค่ะ ทั้งวายนะฮะมองหน้ากันปุ๊บ เอาความเป็นคาแรคเตอร์ก่อนนะ ความเป็นในซีรีส์ก่อนนะ อือหือ คำแรกที่ลันเห็นวายคือคำว่าอะไร มันมีหลายโมเมนต์เนาะ คือพูดได้เลย จริงเหรอ ใช่เพราะว่าถ้าเป็นคำแรกและครั้งแรกที่พอจริงๆสวมบทนี้ด้วย ครับ หนูก็รู้สึกได้เลยดุจังวะ จริงสิ ใช่เพราะว่าจริงๆเขาถ้าเขาทำหน้านิ่ง เราจะรู้สึกว่าเขาน่ากลัวอยู่แล้ว เพราะตอนก่อนที่จะรู้จักกันหนูก็กลัวเขา เฮ้ยเหรอค ใช่ รับ เพราะว่าจริงเขาจะเป็นคนแบบถ้าหน้านิ่งหนูว่าจะดูน่ากลัวพี่อาร์มลองดู เลยคุณนางแบบไง เออ คุณมีความเฟียสไง ใช่ ใช่ไหม ใช่ จริงๆมีความเฟียสอยู่ ใช่ แล้ว ค่ะ ยิ่งใส่แว่นเข้าไปใน ใช่ ซีรีส์อีกอะ ใช่ค่ะพี่อาร์ม เฮ้ยแล้วสัมผัสถึงรังสีนี้ได้อะ กลัวเลย โอ้ยจริงๆแหละฮะ พอเป็นคาแรคเตอร์ปุ๊บหันไปครั้งแรกมองคุณวายคำแรกที่มันพุ่งขึ้นมาในหัวของเราคือคำว่า ตอนที่มองพี่แจนมองคุณลันนะคะ ครับ รู้สึกน่าเอ็นดู นั่น ใช่เพราะว่าด้วยคาแรคเตอร์ของคุณลันด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแปลกๆน่าเอ็นดูเหมือนแบบดึงดูดอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ค่ะ ยไม่ใช่คำว่าไข่ต้มใช่ไหมฮะ ไข่ต้มนั้นเป็นชีวิตจริงที่หนูมอง เอางั้นถามต่อเลยในบทชีวิตจริงแล้วอะคำไหนที่เราเจอกันครั้งแรกๆเนาะตอนที่ยังไม่สนิทมากอะคำแรกที่มันป๊อปอัพขึ้นมาในหัวของเราคือคำว่าอะไรแจนเห็นจริงๆอะ ตอนยังไม่สนิทใช่ไหมคะ ยังไม่สนิทฮะ คือ แล้วเดี๋ยวจะถามตอนสนิทด้วยนะว่าคำนั้น โอเค เป็นคำว่าอะไร หายนะเหรอ โห เฟียส คำนี้เนาะ ใช่ เราจะรู้สึกอย่างนั้นเลยเพราะว่าหนูอะบอกจริงตลอดแล้วก็บอกหลาย ๆ คนเลยว่าแบบตอนแรกไม่กล้าคุยด้วย ครับ คือคุยด้วยแหละแต่ว่าแบบก็ ยัง กลัวเขาไม่ค่อยอยากจะคุยกับเราหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย ก เพ ลัว ราะว่า ว่าแบบมีกำแพงหรือเปล่า อะไรแบบนั้นใช่ ยัง ค่ะ ยังไม่เปิดกำแพง ใช่ กลัว มีความกลัวๆบ้าง ใช่ใช่ค่ะ จริงๆแหละฮะเจอแจนครั้งแรกรู้สึก หนู ไง ว่านิ่งค่ะ คำว่านิ่ง นิ่ง เหรอ ใช่ เพราะว่าพอยังไม่ได้สนิทกันยังไม่รู้จักกันเราก็ไม่ได้คุยเล่นกันเยอะเนอะแบบหนูก็เงียบพี่จานก็เงียบตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เล เขา ย เรียก แบบ ว่ายังมีมาดอยู่ เยอะใช่ ต่างคนต่างดูทรงดูเชิงกันอยู่ยังไงนะ ยังไง นะ เราก็กลัวไงเราก็ไม่กล้าคุย เพราะว่าเขาดูเฟียสเขาก็เลยอาจจะมองว่าทำไมไม่คุยกับเรา ใช่ อะไร ห อ นู ย่าง ก็เลย งี้ ยิ่งไม่กล้าคุยกับพี่แจนเพ ต่า ราะ ง หนู คนต่างรอคนเริ่มแหละ ใช่เพราะหนูแบบ ใช่ไหม ถ้าแบบยังไม่รู้จักกันยังไม่สนิทกันหนูไม่ค่อยกล้าชวนคุยเท่าไหร่ แล้วใครเป็นคนชวนคุยก่อนฮะ หนู อ๋อรอแจนก่อน ใช่เพราะว่าคือเป็นคนชอบชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าแบบถ้ามีโอกาสแบบสมมติอยู่กันสองคนอะไรเงี้ยก็จะไม่อยากให้รู้สึกแบบอึดอัดหรือว่าเกรงกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองชวนคุย แต่พอได้คุยได้รู้จักแล้วโอ้โห ไม่ใช่อย่างที่เราคิดไปเลย คนละเรื่องเลย คนละ ที่เขาว่า ทิศ ดุ เลยอะ ที่เขาว่าดูแบบจะโหน่ากลัวอย่างนี้ แค่หน้า อย่างเดียว แค่หน้าอย่างเดียวตอนนิ่ง งั้นกลายเป็นคำใหม่ที่พอสองคนนี้สนิทกันแล้ววันนี้เลย เอาวันนี้เลยฮะ แจนเห็นหน้าจริง ๆคำแรกที่ป๊อปอัพขึ้นมาในหัวคุณคือคำว่าอะไร ๆต้อง โอ้ยห่างไกลจริง ๆ คุณผู้ชม จริง จากคำแรกคำว่าอะไรนะ เฟียส เฟียส เฟียสกับตองนี่มันคือซ้ายสุดขวาสุดเลยนะเออ ใช่คือเราก็แปลกใจเหมือนกันที่ว่าอ้าวตกลงนิสัยอย่างนี้เหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราตอนแรกภาพที่เราคิดไว้มันไกลมากอะไรเงี้ย อีกแบบหนึ่ง ใช่ค่ะพอแบบได้รู้จักกันก็แบบเฮ้ยมีมุมนี้อะไรเงี้ยแล้วคนจะชอบถามว่าจริง ๆ เป็นไงอะไรเงี้ยคือเพื่อนเนี่ยจะชอบมาถามแบบเพื่อนในค่ายอะไรเงี้ย ครับ แล้วเราก็บอกต้อง เอา ไม่ จ น่า ริง กลัวต้อง ๆคำเนี้ยฟังดูตอนแรกแบบให้คิดเยอะนะ แต่พอพูดอย่างนี้แล้วมันกล้าคุยนะ ใช่ใช่ ทำให้คนอื่นกล้าเข้ามาพูดคุยกับเราได้ ใช่ สนิทขึ้น ค่ะ นะฮะ เพราะว่าทุกคนก็จะคิดเหมือนหนูไงเพราะว่าหน้าเขาจะแบบ หน้านิ่ง นิ่งๆอะไรเงี้ย กลับกันวันนี้ล่ะ จริง ๆ เห็นหน้าแจนคำแรกที่คิดคือคำว่าอะไร
ตลกค่ะ อ้าว อ๋อ คือไม่ใช่หน้าตลกพี่หมายถึงแบบอยู่กับพี่จาแล้วมีแต่เสียงหัวเราะอย่างเงี้ยค่ะอยู่ด้วยแล้วสนุกอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่ต้องเครียดอะไรไม่ต้องคิดอะไรเยอะแบบว่าไร้สาระกันไปวันๆอย่างเงี้ยค่ะ มันมีความสุขไง ใช่ ใช่ไหม ค่ะ ก็แค่เปิดรายการมาคุณผู้ชมถ้านับสิเราหัวเราะกันไปกี่รอบแล้วอะเนาะมันมีความสุขอะฮะพูดถึงซีรีส์ดีกว่านะครับรันไม่ชอบวายตอนแรกที่ตั้งไข่โปรเจกต์เนี้ยนะฮะเคยคิดไหมว่ามันจะมาไกลขนาดเนี้ยล่าสุดใน EP 8 ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ กระแสในเทรนด์ X ในอะไรต่างๆ ดีมากคุณผู้ชม เคยคิดไหมว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ฮะ คือตอนที่เริ่มโปรเจกต์อะหนูก็มีความหวังแหละหมายถึงว่าทุกครั้งที่ทำงานเราก็อยากให้แบบผลงานเราได้แบบถึงใจของคนดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากแบบมันต้องมีคนชอบแหละ แต่ก็ไม่คิดว่าจะมากขนาดนี้ อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าก็รู้สึกว่าโหมันเร็วอะแล้วก็เหมือนคนจะชอบกันตั้งแต่ EP 1 เลย แล้วก็เหมือนบอกต่อกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนแบบว่าบางคนไม่ได้ตามแบบซีรีส์ที่เป็นแบบ GL อ่า เขาก็มาดูด้วยแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าโหเกินกว่าที่เราคิดไปมากเลย เกินฝันเนาะ มากค่ะมาก ดีจังเลยอะฮะ คือคำของคุณเนี่ยว่ามันเกินความฝันเกินสิ่งที่เราคาดคิด มันมีมิติของความที่แจนก็เข้ามาในวงการมาหลายปี ใช่ค่ะ แล้วเรารอวันที่แบบเฮ้ยมันแบบจุดพลุอะปู้ปู้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคำที่คุณพูดมันเลยมีความหมายเนาะ ค่ะ เช่นเดียวกับจริง ๆ ด้วยนะครับเคยคิดไหมกระแสจะมาแรงขนาดนี้ฮะ ไม่เหมือนกันเนาะ ใช่ค่ะเพราะอย่างตอนไปแคสอย่างเงี้ยหนูก็แบบบอกพี่จาเลยว่าหนูไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะด้วยความที่มันก็ต้องมีการแคสกันหลายคนมันก็ต้องแบบผ่านอะไรกระบวนการเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบหนูคงไม่ได้หรอกอะไรอ เฮ้ย ย่างเงี้ย แต่เราไม่แอบคิดเหรอเพราะเขาเป็นคนรีเควสคุณนะ ใช่ไหมเห็นบอกว่าคุณท่านแจนมีคนถามบอกว่าถ้าเกิดอยากเล่นกับใคร ชื่อที่ออกมาเลยคือชื่อจริงๆใช่ไหม ใช่ เพราะว่าคือพอเราแบบได้รู้จักแล้วเรารู้สึกว่าวิทำงานด้วยต้องสนุกแน่เลย สบายใจและสนุก ใช่ กลับมาที่จริง ๆ ต่อให้เขาเป็นคนชูสเรามาก่อนน่ะแต่ก็ยังตื่นเต้น ใช่ค่ะเพราะว่าจริงกับพี่จาเราเคยทำงานร่วมกันมาแล้ว ก่อนหน้านั้นจะเป็นเหมือนโปรเจกต์เล็กๆแบบว่ามี4 EP ก็คือได้ลองเล่นด้วยกันแล้วหนูก็รู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วสนุกอะทำงานด้วยแล้วสนุกคือวันๆไปกองก็คือ ไม่มีเรื่องอะไรให้เครียดนอกจากบทที่เราต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอแบบว่าเราเบรกกันแล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขสนุกกันมันคือเวลาเราทำงานแล้วเรามีความสุขกับพี่ อยากทำเนอะ มันชัยชนะมากๆเลยแบบเราอยากตื่นขึ้นมาแล้วเราอยากมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีมาก ดีใจค่ะ ครับ ใช่ค่ะ ดีจังเลยอะฟังน้องเรารู้สึกดีใจไปด้วยเลยนะถ้าเกิดงานที่เราอยากตื่นตอนเช้ามาเราวิ่งไปทำเนี่ยมันเป็นความสุขของชีวิตมากๆนะครับมีคำพูดหนึ่งของแฟนๆนะที่เขาบอกว่าไม่อยากเป็นแม่คุณวายนี่คิดไหมว่าจริง ๆ ในบทบาทของคุณวายคุณจะฮอตขนาดนี้ ไม่ค่ะ เพราะว่า ตอนแรกหนูงงอะเพราะว่าไม่อยากเป็นแม่คุณวายแล้วคืออะไรทำไมถึงไม่อยากเป็น เป็น แม่ แม่ หนู อธิ ทำ บาย ไมนะหนูทำอะไรหรือยังไงอ๋ออยากเป็นแฟนหนูหรือว่าอยากอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบก็ตลกดีขำๆค่ะ แต่ว่าพอผ่าน EP 8 มา ไม่มีทั้งอยากเป็นแม่ทั้งอยากเป็นแฟนเลยตอนเนี้ย EP 8 คุณผู้ชมเพราะว่า EP 8 คือน้ำตาท่วมจอจริงๆอ่ะ ผมอ่ะคือผมก็พยายามจะติดตามพวกคุณไงจนมาถึง EP 8 ล่าสุดอ่ะเชื่อไหมดูไปแป๊บเดียวน้ำตามันรื้นขึ้นมาตามเลยอ่ะแสดงว่า acting ของคุณคือ มันถึงอ่ะคลื่นมันสัมผัสได้อ่ะ ขอบคุณค่ะ จริง ๆ นะฮะเดี๋ยวไปเจาะต่อนะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ได้ แต่ถามคาแรคเตอร์ก่อน ได้ นะ ค่ะ ฮะลันไม่ชอบวาย ค่ะ นะฮะแจนในบทบาทของลันเนาะเราเหมือนหรือต่างลันยังไงบ้าง โหจริงๆ เป็นคาแรคเตอร์ที่มีความใกล้เคียงกันกับหนูมากค่ะ ครับ คือสามารถเดา MBTI ได้ว่าคือเขาเป็นคนอะไร เป็นคน MBTI อะไรอย่างนี้เลยอะ ที่ไอ้ก็คือประเภทของคาแรคเตอร์ ใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่ารู้สึกใกล้เคียง แต่ว่ามันจะมีแค่แบบบางจุดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าอันนี้ก็ต่างอยู่ เช่นอะไรฮะ อย่างเช่น อะไรที่ต่าง EP 8เนี่ยแหละ อ๋อ หรือว่าแบบหลาย ๆ ครั้งที่เหมือนแบบคือตัวรันอ่ะเขาจะเป็นคนที่โทษตัวเอง ครับ บ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าหรือมันเป็นเพราะเราวะแบบคนอื่นก็เลยเดือดร้อน หรือว่าถ้าเราต้องเป็นคนจัดการเรื่องนี้หรือเปล่าคนอื่นเขาถึงจะแบบว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบเหมือนโทษว่ามันเป็นหน้าที่เราตลอดอะไรเงี้ย หุย ใช่ซึ่งก็อยากปลอบใจรันเหมือนกันว่าใจเย็นๆนะ โอ้ อื ย ม เนาะ
คิดเยอะไง ใช่ ในคาแรคเตอร์แต่ก็เข้าใจในมิติที่เขาเจออยู่เหมือนกัน ใช่ค่ะใช่ ใช่ไหมครับ จริงๆแหละครับ ตัวเองเหมือนหรือต่างกับคุณวาย ต่างเลยค่ะ คนละโลกเลยใช่ไหม คนละโลกเลยค่ะ เพราะว่าคุณวายเป็น introvert ครับ หนูเป็น extrovert แค่สุดขั้วเลยนะ คนหนึงชอบอยู่กับตัวเองอีกคนหนึงก็คือวิ่งออกไปหาปาร์ตี้กับเพื่อน ใช่ค่ะ หนูเป็น extrovert จ๋าๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณวายเวลามีอะไรก็ชอบเก็บไว้คนเดียว ชอบแบบอึดอัดเหมือนแบบมีอะไรไม่ค่อยกล้าพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหนูจะเป็นคนที่ถ้าหนูมีเรื่องอะไรแล้วหนูรู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องพูดเรื่องนี้ต้องเคลียร์ หนูจะเป็นคนพูดเลยอย่างพี่จันก็จะบอกว่าหนูเป็นคนตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ใช่ค่ะ โอ้โหแล้วต้องมาสวมคาแรคเตอร์ที่มันต่างกับตัวเอง แต่คุณทำให้ทุกคนเชื่อไปแล้วอ่ะคุณเก่งมาก อีกอย่างที่ยากก็น่าจะเป็นเรื่องของบัญชีสับบัญชีแล้วก็ความเนี้ยบอะไรเงี้ยเพราะหนูไม่เนี้ยบขนาดนั้นแน่นอน เราไม่ใช่สาวบัญชีอะเนาะ ใช่ เราก็ถนัด ค่ะ โพสต์ ใช่ แบบอ่ะใช่ไหมฮะแต่คุณทำได้ดีมาก ขอบคุณ ซีน ค่ะ ขอบคุณครับซีนที่ยากที่สุด ซีนที่ท้าทายที่สุดสำหรับคุณทั้งสองคน คือซีนไหน ของแจนก็ยังคงอยู่ที่ EP 8 อยู่ค่ะ ก็คือเป็นซีนที่ยากก็คือซีนที่เหมือนซีนตอนจบ EP 8 เลยก็คือคุณวายเขามาขอแบบไม่ไปต่อกับเรา ซึ่งด้วยตัวละครอ่ะคือไม่รู้เลยว่าเหตุมันเกิดจากอะไร ก่อนหน้านี้คือรู้สึกว่าเรากำลังดีๆกันอยู่ แล้วรู้สึกว่าการกินข้าวมื้อเนี้ยมันจะต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่ มันจะดี ๆใช่แต่ว่าเรากลับโดนบอกเลิก ซึ่งความยากของอันนี้เพราะว่าหนูรู้สึกมันเหมือนเป็นทริกเกอร์ ครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ชอบเหตุการณ์แบบนี้มากรู้สึกว่ามัน ใช่ แบบมันเป็นสิ่งที่ อะไรอ่ะ นี่พี่ขึ้นแล้วนะ พี่ขึ้นตามแล้วนะทำไมอ่ะ มันจะดีอยู่แล้วมันต้องดี ใช่ อะ ใช่ค่ะแล้วเหมือนแบบความยากก็คือมันเอาออกยากตอนที่เราจูนอินเข้าไปแล้วแสดงซีนนี้ พอคัดปุ๊บเรายังไม่คัดมันต้องใช้เวลาอะไรเงี้ย แจนกำลังจะบอกว่าตอนที่อยู่หน้าเซตเลยอ่ะเราเล่นแล้วอารมณ์มันพลั่งพลูออกมา ใช่ พอพุ่มกับบอกคัดหยุดปุ๊บแทนที่เราจะสลัดอารมณ์นั้นออก ใช่ มันค้างอยู่เลย มันค้างอยู่ค่ เกิดอะไรขึ้นนะฮะตรงนั้น คือด้วยที่หนูรู้สึกว่าความรู้สึกนี้มันแย่มากๆอ่ะมันก็เลยออกยากมากอะไรเงี้ยในตอนนั้นแล้วหนูก็นั่งอยู่กับจริงแบบว่าเป็นครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย ร้อง แล้วพอหนู ไห้ แบบ ต่อไปอีกครึ่งชั่วโมง ใช่ แล้ว ใช่ แล้วสลัดออกมายังไงสุดท้าย ก็เหมือนพออยู่แล้วมันก็คลายไปเรื่อยๆ เหมือนแบบก็ต้องบอกว่าแบบอันนี้มันการแสดงอะไรเงี้ย โอ้ย ใจ ไม่ เย็น น่าแหละคุณผู้ชม คนดูก็จะแย่เอาอะหมายถึงว่า เราอินน่ะก็คุณยังอินขนาดนี้ เราเลยอินตามไง ใครยังไม่ดูรีบดูตามนะ EP 8 อีก 2 EP นะ เดี๋ยวจะจบแล้วนะ จริง ๆ แหละครับ ท้าทายที่สุดฉากไหน หนูให้เป็นซีนชุดนอนที่ร้องไห้กันน่าจะเป็นซีนนี้ค่ะ เดี๋ยวภาพอินเสิร์ตกำลังตามมานี่ภาพรออันนี้มาละ อืม ก็คือซีนเดียวกันไหม คนละซีน คนละ ซีนใช่ไหม แต่ว่าเป็น EP เดียวกัน EP 8เหมือน ใช่ กัน ค่ะ ค่ะ ครับนี่ เพราะว่าซีนนี้เป็นซีนแรก ๆ ที่เราได้เข้าดราม่าคู่กันเลย อืม อืม ใช่ค่ะ แล้วหนูอะเป็นคนที่ชอบกดดันตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนแบบคือ acting อะค่ะ ครูที่สอน acting หนูก็เคยพูดว่า ถ้าตั้งใจทำมันให้ดี ด้วยความตั้งใจมากมันจะทำออกมาไม่ดี ตั้งใจเกินไป ตั้งใจเกิน มัจะ ไป เกินคำว่าพอดีใช่ไหม ใช่ค่ะเพราะตั้งใจเกินไปเหมือนมันจะบล็อกทุกอย่างของร่างกายเอาไว้ ให้มันไม่โฟลว์ออกมาจากข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูเป็นคนชอบกดดันตัวเอง อ๋อ หนูก็เลยแบบว่าอยากทำให้ได้ดีอยากทำให้ได้ดีอยากทำให้ได้ดี อืม แต่พอยิ่งคิดอย่างเงี้ยมันยิ่งกดดันมันยิ่งบล็อกตัวเองมันยิ่งทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หุยยากจังเลยอ่ะ คือเหมือนนั่งสมาธิเลยอ่ะ อยากสงบมันไม่สงบอ่ะทำไมพี่เปรียบเทียบได้ดูแบบต่างกันมากเลย ไม่เป็นไรแต่ เขิน เข้า เลย ใจพี่อาม แต่อยากทำให้ออกมาได้พี่เป็นแบบนี้เหมือนกันจริงๆ แล้วพอเรายิ่งคิดอย่างเงี้ยค่ะ อืม เสียงในหัวเรายิ่งตีกัน พอมันยิ่งตีกันอะสมาธิที่เราจะโฟกัสอยู่กับตัวละครมันหลุดค่ะ ยิ่งมันมีเหมือนคนมากำกับบอกว่ายิ่งตั้งใจยิ่งไม่ดีนะ แล้วมัน ใช่ ก็ เห เลย มือน ยิ่ง แบ ไม่ บ ดี ว่าหนูยิ่งคิดเดียวว่าต้องทำนี้อย่างนี้ต้องออกมาให้ดีออกมาให้ดี แต่เราลืมที่เราจะเป็นคุณวาย โอ้ย ณตอนนั้นก็คือตอนถ่ายกับพี่แจนก็รับพี่แจนก่อน แล้วพอมารับหนูอะหนูเล่นไม่ได้หนู รับ แบ คื บ อกล้องรับหน้า ใช่ก็เหมือนรับฝั่ง รับหน้า ฝั่งพี่แจนก่อนอย่างเงี้ย ครับ แล้วพอแบบมารับหนูแบบเล่นไม่ได้ คัดตัวเองในหัวตลอด ใช่แบบพี่พุ่มกับก็เดินมาบอกเลยว่าแบบพี่ว่ามันยังไม่ได้อะไรเงี้ยหนูก็ยิ่งกดดัน โอ้ย หนูก็แบบ สิ ไปนั่งหน้ากองแล้วก็นั่งร้องไห้แล้วแบบพี่แจนก็มาปลอบมาแบบ คือพี่แจนเป็นคนที่เก่งมากอะพี่เพราะว่า เราเล่นกันหลายเทคมากแต่พี่แจนร้องไห้แบบนั้นให้หนูทุกเทคเพื่อส่งอารมณ์ให้หนูตอนรับหน้าหนู จำได้ไหมว่าประมาณกี่เทคอะ โอ้โหมันซีนด้วยความที่ซีนมันยาว แต่ มาก น่าจะถ่ายประมาณแบบ4 ชั่วโมงถึง 5 ชั่วโมงอะซีนเนี้ย
ใช่ ใช่ ที่เราได้เห็นไม่กี่นาทีอะฮะ ใช่ 4-5 ชั่วโมง แล้วมันไม่ใช่แค่พูดเฉยๆนะ อารมณ์มันต้องมา ใช่ เต็ม ใช่ เนี่ยความยากของอาชีพนักแสดง ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ แล้วผ่านไปได้ยังไงอะจริง หนูพยายามแบบพี่แจนก็แบบพยายามมาให้กำลังใจแบบมากอดหนูมาอะไรหนูอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าไม่ได้ละพอมันยิ่งช้าใช่ไหมคะ ครับ หนูก็จะยิ่งกดดันแบบคนทั้งกองต้องมารอเราอ่ะอย่างเงี้ยหนูก็จะยิ่งกดดันหนูเป็นคนที่ชอบกดดันตัวเองมากจนสุดท้ายหนูเลยรู้สึกว่าช่างมันแหละเป็นไงเป็นกันหนูพยายาม Let go ไม่สนอะไรรอบข้างแล้ว ปล่อยแล้ว สนใจแค่ว่าฉันเป็นคุณวายและฉันรักคุณรันมากแค่ไหนเหมือนแบบ acting coach กับพี่ผู้ช่วยผู้กำกับก็พยายามมาบิวหนูให้ว่าแบบจำไว้ว่าจริงๆต้องเป็นคุณวายและลองนึกว่าคุณวายรักคุณรันมากแค่ไหน แล้วพอหนูเริ่มขจัดความเครียดของตัวเองทิ้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วลองแบบเข้าเป็นคุณวายอีกทีหนึ่งมันก็จะมีซีนหนึ่งที่มันก็เล่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ๆ นี่ไงเนี่ยแมจิกโมเมนต์มันเป็นโมเมนต์พิเศษที่เหมือนตัวละครเจอพุทธิปัญญาอะไรบางอย่าง แล้วคุณก็สลัดสัมภาระทุกอย่างกอดทุ่นแล้วก็ลอยไปตามน้ำได้ตามที่เขาต้องการ ใช่ไหมสุดท้ายมันก็ออกมาได้ดี ใช่ ซึ่งเป็นซีนที่พี่แจนบอกนะว่าแบบกี่เทคพี่ก็เล่นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่ทำให้เราอะมีการปรับความเข้าใจกันเรื่องของการทำงานเลยค่ะ คุณโชคดีมากที่คนที่อยู่ข้างๆคุณเป็นคนที่เข้าใจคุณเนอะ ก็เรารู้ว่าเขาเครียดแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้หนูก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่ต้องเครียดเดี๋ยวทำให้แบบเอาจนกว่าจะได้แหละไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยนี่ไง รักถูกคนจริงๆ ไม่รู้ผมพูดลอยๆ งานใหญ่ที่เพิ่งจะผ่านไป ค่ะ ใช่ไหมฮะ Blossom ค่ะ ใช่ไหมฮะสัปดาห์ที่ผ่านมา ใช่ค่ะ งานใหญ่มากๆเลยเล่าให้ฟังหน่อยสิประทับใจยังไงบ้าง โอ้โหก็เป็นเวทีแรกเลยที่เราได้ขึ้นด้วยกันค่ะเป็นคอนเสิร์ตแรก แล้วเราสองคนก็คือมีความฝันเดียวกันคือเราอยากขึ้นเวทีเพื่อไปโชว์เพอร์ฟอร์แมนซ์ให้ทุกคนได้เห็น เป็นความฝันเราเลยไหม เป็นความฝันค่ะ ใช่ไหมเพราะจริงๆแล้วอ่ะทางแจนเองก็เป็นศิลปินมาก่อน ใช่ ร้องเพลงมาก่อนเต้นมาก่อนบนเวที ใช่ วันนี้กลับมายืนบนเวทีใหญ่อีกครั้งหนึ่งฮะ โอ้โหเป็น2 วันที่มีความหมายกับหนูมากพี่ยามแบบ จากที่เรารู้สึกว่าพอเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นละ แต่ว่าครั้งนี้เราได้กลับขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยมันเลยเป็นแบบเป็นเวทีที่แบบเฮ้ยเราอยากทำเต็มที่มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ขึ้นกับจริง ๆ ด้วย ซึ่งจริง ๆเขาก็เป็นคนมีแพชชั่นในเรื่องนี้มากๆตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าจะเบนไปทางนางแบบ แต่ว่าเขาก็ยังหาโอกาสนี้อยู่ที่แบบได้ขึ้น มันเป็นความฝันที่เหมือนเพื่อนเก่าอ่ะ ใช่ค่ะ นะที่อยากจะแบบเฮ้ยสนุกกันให้ถึงที่สุด ใช่ แต่ ค่ะ วันนั้นยังไม่สุดอ่ะ แต่วันเนี้ยมันได้มาเจอเพื่อนคนนั้นอีกรอบนึงเนาะนะฮะแล้วคุณก็ทำได้ดีมาก มีคนเขาแอบเมาส์บอกว่าคุณกึ่งมาก ในสเตจที่คุณได้ไปรวมกับคนที่เป็นเมะทั้งหลายๆคนอ่ะ แล้วคุณคำว่ากึ่งคุณผู้ชมคือแบบโพสเท่แบบเท่มากคูลมากอะไรอย่างเงี้ย อินเนอร์ของคุณคืออะไรผมอยากรู้เลยตอนนั้นอ่ะ คุณดูกึ่งมาก เป็นตัวเอง เป็นด้วย นี่คือเป็นการชื่นชมนะใช่ไหม เป็นการชื่นชมค่ะ จริงๆนี่คือชมอยู่นะ คือหนู นี่คุณผู้ชม เขาเป็น ดูดิ ตัวเอง หนูชอบทำอะไรที่แบบว่าเบียวๆอ่ะแบบ แต่ ว่า ว่าอะไรเบียวเบียว แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันแบบคือเราชอบตั้งแต่เรารู้แล้วว่าจะได้ทำเพลงนี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าโหจะเอาให้สุดเลยเว่าใส่แว่นด้วยอะไรเงี้ยหล่อที่สุดอะ ให้เห็น อินเนอร์ ภาพ หนูคือแบบหล่อที่สุดอะ พอพูดกับพูดชื่อเพลงมาปุ๊บหน้าไปแล้วนะ หน้า acting มาแล้ว มา เต็ม 10 ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ 11 นี่ แสดงว่าชอบจริง ๆ อ่ะ ชอบมากค่ะ เออแล้วกระแสก็ดีมาก ๆ เลย ใช่ก็ดีใจที่คนชอบในความประหลาดของเรา ความดีงามสิ่งนี้เยี่ยมมาก ๆ จริง ๆ แหละครับได้ขึ้นสเตจในวันนั้นประทับใจอะไร หนูอะเรียนเต้นตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าวงการ คือหนูเริ่มเป็นนางแบบตอนอายุ 15 ครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วหนูว่าเรียนเต้นตั้งแต่แบบเด็ก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงประถม หูยสุดยอ ใช่ ด คือหนูชอบเต้นมาก แล้วเมื่อก่อนก็เต้นตามงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าใฝ่ฝันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆว่าแบบอยากมีเวทีเป็นของตัวเอง อยากโชว์ เต้นโชว์ความสามารถให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยค่ะ มันเลยเป็นแพชชั่นแบบอันแรงกล้าของหนูมากในการขึ้นคอนเสิร์ต สักที บี เนอะ บีใช่ เพ ค่ะ ราะ ก็เล ว่าย สักทีอ่ะ มีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ ขณะคอนเสิร์ตจบหนูก็ยังแบบอยากตื่นมาไปหลังเวทีแล้วขึ้นโชว์อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูมีความสุขที่ได้แบบอยู่บนเวทีมาก ๆ แล้วก็เราสองคนดันเป็นคนที่แพชชั่นตรงนี้เหมือนกัน ตรงกันอีก ใช่ค่ะเราเลยแบบซ้อมกันตั้งใจมาก ๆ เราคิดโชว์เราซ้อมเต้นกันเพื่อที่อยากจะให้บนสเตจออกมาแบบดีที่สุดอย่างเนี่ยค่ะ เต็ม 10 คุณให้ตัวเอง 11เหมือนไม่ เท่ากันมีแอบคิดแล้วหันไปดูเพื่อนก่อนนี่ หนูให้100 ซึ่งคุณทำไม่ดีจริง ๆ นะฮะ
เรื่องความสนิทเดี๋ยวเราคุยกันต่อ เมื่อกี้ ค่ะ เราพูดถึงคาแรคเตอร์ไปเยอะแล้วอยากจะรู้ตัวตนของคุณมากขึ้น รวมถึงเรื่องของลูกนี่เพิ่งคลอดเลยใช้คำนี้นะฮะ ใช่ น้องเจเวลใช่ปะ เลเวล ใช่ น้องเจเวลนะฮะความน่ารักจะขนาดไหนนะครับและพูดถึงแฟนคลับด้วยสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับอาร์มแชร์คุยเล่นเอาจริงครับคุยกันต่อคุณผู้ชมครับอาร์มแชร์คุยเล่นเอาจริงอยู่กับแจนกับจริง ๆ เมื่อกี้เราพูดถึงคาแรคเตอร์ในเรื่องซีรีส์ของเราไปแล้ว ค่ะ นะฮะขออนุญาตมาพูดถึงตัวตนของพวกคุณบ้าง ได้เลย มาเป็นแจนมาเป็นจริง ๆ แล้วคำถามแรกเราจะเริ่มต้นด้วย เวลาคุณจริง ๆ ก่อนแล้วกันเนาะจริง ๆ แบบว่ารู้แหละแล้วว่าคุณเป็นห่วงแล้วคุณรักแฟนคลับของคุณใช่ไหมแต่ละคนก็มีวิธีการแสดงออกที่ต่างกัน แต่จริง ๆ ชอบถามบอกว่ากินข้าวด้วยนะ อันนี้จริงไหมอ่ะจริง จริงค่ะ แล้วทำไมถึงเป็นคำนี้ฮะทำไมถึงเป็นคำว่ากินข้าวด้วยนะ เพราะว่าหนูชอบกินค่ะ ไม่ใช่หนูเป็นคน enjoy eating มาก อ่า ใช่แต่ว่าคือหนูเป็นคนที่เราไม่เคยมีแฟนคลับเยอะๆมาก่อน แล้วพอเรามีเราก็ เป็นห่วงเขา ใช่เป็นห่วงเขามาก อย แล้ว ดูแลเขา คือหนูรู้เลยว่าหลายๆ คนนะบินมาจากต่างประเทศบ้าง หลายคนก็คือเดินทางมาจากต่างจังหวัดบ้างก็คือ แต่ละคนเวลามาเจอเราส่วนใหญ่งานเราจะเลิกดึกตลอดเลย แล้วหนูก็รู้สึกว่าเดินทางกลับบ้านบางคนก็ลำบากบางคนก็เป็นเด็กมาแบบบางคนก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาเจอเราวันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกแบบขอบคุณทุกคนมากๆ ที่แบบว่าตั้งใจเดินทางมาหาพวกเราแล้วหนูก็เป็นห่วงว่าแบบกินข้าวด้วยนะกลับบ้านให้ปลอดภัยนะอันนี้ก็เหมือนเป็นการแสดงความรักหนูเหมือนเป็นการขอบคุณที่เขามาหาหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ยดีจังเลยอ่ะ อีกมุมหนึ่งคือแฟนคลับคุณต้องผอมแน่ๆเลยคุณเลยบอกว่า กินข้าวด้วยนะห่วงใยเขาใช่ไหม ใช่ ห่วงใย ค่ะ ขา เป็นห่วงค่ะ แล้วจริง ขอบคุณค่ะ ๆ พูดบอกว่ากินข้าวด้วยนะ กับแจนบ่อยไหมฮะ ไม่ต้องพูดเลยค่ะเขากินทั้งวัน ก็ถูก อันนี้ก็ถูกไม่ต้องห่วงพี่จ่ายเรื่องกินเลยหันไปกินทั้งวัน รู้ว่าเขามีความสุขแน่นอน ใช่ค่ะ แจนล่ะ เวลาเป็นห่วงหรือว่าอยากแสดงความรักกับแฟนคลับเรามักจะพูดคำว่าอะไร โหอืมอาจจะเป็นการขอบคุณมั้งคะ คือจริง ๆ แล้วถ้าสมมติว่าถ้าไปงานอะไรอย่างเงี้ย หนูจะพยายามแบบคุยกับทุกคนให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เพื่อแบบเพราะเราอย่างที่จริงบอกเรารู้ว่าบางคนมาไกลแล้วหรือบางคนมาตั้งแต่เช้า เพื่อเราเจอเราตอนดึกอะไรแบบเนี้ย อืม เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยนะ มันแบบบางทีเขาไม่ได้ลุกไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากให้เขาแบบรู้สึกคุ้มค่าและได้รับพลังงานดีๆจากเรากลับคืนไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นไทม์กับเขาให้แบบ ใช่ มากที่สุดเท่าที่เราทำได้ ใช่ค่ะ จริงๆอ่ะการทำงานเสร็จแล้วอ่ะแค่หน้างานเนี่ยมันก็ใช้พลังงานมันก็เหนื่อยแล้วนะ แต่แน่นอนเรารู้ว่าถึงแม้ว่าจะต้องเหนื่อยอีกหน่อย เพื่อให้เขามีความสุขเราทำได้ ทำได้ค่ะ นี่ มีความสุขด้วยตอนทำ นี่ไง จริงๆนะแบบรู้สึกดีใจมากที่แบบเราได้แบบทำให้ทุกคนแบบยิ้มได้อะไรเงี้ยหนูก็มีความสุขกลับบ้านไปมีความสุขแล้วหนูก็อยากให้ทุกคนกลับบ้านไปพร้อมกับความสุขเหมือน แล้ว กั ก็ น เชื่อว่าแฟนคลับก็มีความสุขสเปนไทม์กับเขาแล้วคุณสเปนไทม์กับจริง ๆ นานแค่ไหนปกติแล้ว แทบทุกวันเลยค่ะตอนนี้ เจอกันแทบทุกวันเลยแล้วก็แบบโหไม่เจอกันนานสุดน่าจะ2 วันในช่วงนี้หรอ ใช่ใช่ค่ะ นานมากนะ2 วันแอบแซว จ แอบแซว ริงจริง ๆ คิดถึงหนูแย่เลยอ่ะ ใน พี่จ่ายก็คิดถึงหนูแย่เลยอะ อยู่กันมาตลอดอย่างเงี้ยฮะนานเท่าไหร่แล้วอะ โหหนูเข้าแกรมมี่มาอันเนี้ยน่าจะปีที่ 3 ได้แล้ว แล้วพอเข้ามาปีแรกๆ ก็เล่นไฮซิน้องสาวหายนะเลย ครับ ก็คือเจอพี่แจน ตั้งแต่ตอนนู้นเลยเนาะ ใช่ค่ะ แล้วเรื่องที่ 2 ที่เหมือนหนูได้เล่นช่วงถ่ายติดกันก็จะเป็นมูเตเลิฟก็คือเล่นกับพี่แจน ก็เจอกันอีก ใช่ค่ะ แล้วพอเป็นมูเตเลิฟเสร็จก็มามีโปรเจกต์รันไม่ชอบวา ใช่ ยพอรันไม่ชอบวายเสร็จก็มีคอนเสิร์ตบีคอนเสิร์ตบีเสร็จมีเอาท์ติ้งยันทุกวันเนี้ยเลยค่ะ ยาวแล้วล่ะ ยาวแน่ คือยันทุกวันเนี้ยค่ะ ๆยาว ไม่แยก ไม่แยก ไม่แบบเจอตลอดเลย ภาษาอังกฤษคือ it's meant to be มันต้องถูกขีดเขียนมาเป็นแบบนี้นั่นแหละนะฮะเป็นแฟนคุณก็คือคงรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะ Hashtag คนไข่ต้มโคตรมีความสุข ครบไข่ต้ม ครบไข่ พบไข่ต้มขออภัยตาพี่เริ่มไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เอา พบไข่ต้มโคตรมีความสุข ยังไงครับแจนฮะ ยังไงคะจริง ๆ มีความสุขไหมคะ อืม
ก็คือตั้งแต่หนูแซวพี่แจนเลยด้วยพี่แจนเป็นไข่ต้ม ดูแบบแฟนคลับของเราดูจะชอบการที่พี่แจนเป็นไข่ต้มมาก แฟนคลับเข้าใจแน่นอน คนดูอาจจะขมวดคิ้วอยู่ทำไมไข่ต้มนะ อ่ะ อันนี้เราให้ ก็ พี่แจน คือ เล่า เรื่องเกิดจากตอนนั้นไปบวงสรวงซีรีส์ค่ะ ครับ แล้วก็เหมือนทีมงานก็บอกว่าเฮ้ยให้กินไข่ต้มไปทั้งใบเลยนะ ทีเดียวคำเดียว แล้วหนูว่าฮุบทั้งใบจริงๆแต่หนูหันมาหาจริงแล้วจริงก็ทำหน้าตกใจ เพราะว่าไม่ได้กินแบบนั้น อ๋อ แล้วจริงก็แซวว่าแบบโหพี่แจนกินตัวเองทำไมเนี่ยอ อ๋ ย่างเงี้ย อ นี่คือที่มา ใช่ ใช่พอพี่แจนหันมาแล้วไข่ทั้งลูกอยู่ใน อยู่ใน ปาก ปาก แล้วพี่แล้วพี่แจนเป็นคนที่ถ้าแบบวันธรรมดาพี่แจนเขาจะไม่ค่อยแต่งหน้าเยอะ ก็จะแบบว่าแบบปรุงจืดใช่ไหมคะ ปรุงจืดครับ ใช่แล้วหนูก็โหแก้มเนี้ยหน้าปรุงจืดหนูแบบพี่กินตัวเองทำไมเนี่ยหน้าพี่เหมือนไข่ต้มเลย โอ้ย ใช่แล้วหลังจากนั้นแฟนคลับก็เรียกพี่แจ ก็ น เรี เป็ ย น กว่า ไข่ ไข่ ต้ม ต้ม แล้วก็เลยเป็นที่มาที่เป็นแฮชแท็กคบไข่ต้ม โคตรมีความสุข มีความสุขจริงๆไหมฮะ ก็หัวเราะทุกวันค่ะ เออ ชอบสายตาจริงๆเมื่อกี้มากเลยแล้วจังหวะการสะบัดผมมันได้จริงๆองศาคุณใช่ ใช่ อ่ะ ก็ตื่นมาก็มีความสุขกับการตื่นมาทำงานค่ะ แล้วก็มีความสุขที่ได้หัวเราะทุกวันไร้สาระไปวันๆกับพี่แจนค่ะ นี่ นี่ทำหน้าขิงด้วย แต่พี่ทำหน้าพอใจอ่ะ แล้วเราก็ชอบการที่คุณมีความสุขแบบนี้ด้วย ลูกสาวดีกว่า เห็นไหม ยังไงเพิ่งคลอดเลย ชื่ออะไรเป็นอะไร น้องเจเวลค่ะ น้องเจเวล น้อง ครับ เจเวลเป็นจิ้งจอกสีขาว อ๋อตาเฟียสมากเลยนะ ตาเฟียสอ๋อ เลย แต่หน้ากลมเหมือนอมไข่ต้มเหมือนกัน สีขาวด้วย น่ารักเลย น้องหน้าขาวด้วย ใช่ค่ะ นะฮะ แล้วก็มีโรมม้วนผม อ๋อ นี่แล้วก็ติดโบว์ น้องยังเพิ่งคลอดเลยยังไม่พูด ยังพูดไม่ได้ค่ะ ยังเบบีอยู่ เบบีมากเลยเนาะ ใช่เพิ่งคลอดเมื่อ2 อาทิตย์เองไหมประมาณนั้นประมาณ2 อาทิตย์ น้องไม่ใช่คอมบิเนชันอะไรเลยใช่ไหมฮะ น้องคือจิ้งจอกสีขาวเลย จิ้งจอกสีขาว คอมบิเนชันเรา2 คน อันนี้แน่นอน อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าน้องเกิดมาปุ๊บเดินแบบได้เลยแล้วก็เต้นเลยในวันแรกที่หนูและพี่แจนเจอเจเวล ลองได้เต้นได้เดินแบบได้ ใช่ แม่เขาดีอะนะคุณผู้ชม นี่ โอ้ความสามารถนี่ดูสิ นี่ นี่หมุนตัวสกิล เต้นเก่งมากนี่ นอกจากความสามารถนี่แล้วคาแรคเตอร์ของลูกเป็นยังไงฮะ คือตอนเนี้ยส่งเรียนหนังสืออยู่ค่ะ ก็เลยยังไม่แน่ใจ ให้ แต่ เขา เริ่ ค้ ม นหา ละ ตัวตน ใช่แต่เริ่มแบบชอบจะเต้น ชอบจะเดินแบบ ชอบจะแสดงออก ช แต่ อบ ว่าว ง ก็ กา มี ร มุ อ่ะ มโกะอีก หนูว่าลูกอ่ะนิสัยเหมือนพี่แจน อ๋อเหรอ ในมุมไหน ความตลก จริงๆ หนูเริ่มแอบสัมผัสถึงบรรยากาศเฮ้ยหรือว่าเจเวลจะเพี้ยนไหมเนี่ย แบบเฮ้ยทำไมหลังๆแล้วเฮ้ยเริ่มเหมือนพี่แจนไปเต้นเอาติ้งมันๆผ่านไปอีกไม่กี่วันเป็นคลิป cover แม่ตัวเองเต้นลงแบบ เออ ลง เต้น แอ ตา ป ม ไลน์เต้นตามแบบว่า เอาชีวิตเต้นตามได้ ปีน เลย เก้าอี้ปีนกิ้งนู่นกิ้งนี่ลูกทำหมด เออดูจะซนนะเอาจริงๆ หนู เนี่ย ก็สน กวนด้วย ใช่ เห็นขนาดนี้เสน่ห์น่าจะแรง มีใครมาจีบลูกคุณบ้างหรือยัง โอ้โห เห็นก็เหมือนจะจีบไหมนะไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้การที่เขาแกล้งเขาจีบหรือเปล่า อ๋อเหรอ ใช่ แต่ก็มีแบบมีชื่อเอนนี่ค่ะ เป็น ครับ ลูกของเอมี่บอนนี่ อ๋อ คือวันที่เจเวลเดินออกมาเอนนี่แบบกระซิบบอนนี่เลยบอกว่า หนูชอบเจเวล เหรอ ใช่เพราะว่าวันคอนบีบีอะค่ะ ครับ แฟนคลับของน้องเอนี่อะค่ะ คือบ้านหนูเปิดร้านอาหารชื่อของกี่ใช่ไหมคะ ครับ เขาก็สั่งร้านอาหารหนูมาเลย แล้วบอกว่าให้ของเอนี่อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบ เป็นการจีบลูกฉันทางอ้อมหรือเปล่านะแบบว่าสั่งอาหารร้านหนูแบบมาแบบซัพพอร์ตที่คอนบีบีเยอะมาก แต่บอกว่ามาจากเอนี่เนี่ยนึกว่าเริ่ม พี่ว่า คิด เริ่มละ พี่ว่าเป็นกลยุทธ์ ใช่ไหม แน่เลย แต่ยังเด็กอยู่ก็เดี๋ยวให้ลูกเขาตัดสินใจเองค่ะ นะฮะแหมเวลามันสั้นจริงๆคุณผู้ชม อยากจะยืดเวลาสัก 3 วันอย่างที่บอก ปกติมารายการของเราครับ เราจะมีการสถาปนาเมะอะไรเคอะไร เช่น เมะเข้มหรือว่าเคกึงแล้วแต่เลยคุณความรู้สึกของกันและกันเป็นยังไง ให้ใครก่อนดี แจนสถาปนาจริง ๆ ก่อน เคอะไรดี เคขี้แง ว่าแล้ว เคกี้ไงทำไม ร้องไห้เก่งมาก แบบเขาเป็นคนเซนซิทีฟแบบว่า ยกเว้นตอนเล่นซีนดราม่าค่ะร้องยาก ตั้งใจไงตั้งใจ ตั้งใจอยู่ คือเขาเป็นคนเซนซิทีฟมากแบบเล็กน้อยเขาก็จะแบบรู้สึกซึ้ง หรือบางทีแบบเสียใจรู้สึกแบบ
อะไรอย่างเงี้ยแบบพูดบางอย่างเขาก็จะเริ่มเซนซิทีฟกับมันแบบเป็นคนร้องไห้ง่าย เลยเป็น ดู เค คลิป ที่ อะไรนิดหน่อยโหหนูร้องฮือได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ เรา คลิป บริสุทธิ์ ช้าๆ เราแบบว่าเอมพัตตี้ไงเราเป็นคนขี้เอมพัตตี้นะฮะและทางนี้เป็นเมะขี้แงเคะขี้แงไปแล้ว ค่ะ ทางนี้แหละฮะจริง ๆ จะสถาปนา คิด อะไร เลยทุกคนคิดเหมือนหนู คือ เมะเพี้ยน เมะเพี้ยนเลยเหรอ ยังไงขยายความหน่อย เอาอย่างนี้ใครอยากรู้ว่าตัวตนพี่แจนเพี้ยนขนาดไหน อืม ให้ไปดูคลิปวันเอาติ้ง อ๋อคลิปเต้นเหรอฮะ โอ้โหพี่เป็นเอาติ้งเป็นปาร์ตี้ของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เป็นตัวเองที่สุดแล้ว นั่นแหละ ติ้ง ตัวจริง พี่แจนอ่ะเขาเป็นอย่างนั้นเลยจนมีคนบอกว่า รู้แล้วว่าทำไมพี่แจนถึงเล่นเป็นคุณรันได้เหมือนขนาดนี้ ต้องไปดูคลิปพี่แจนวันเอาติ้งค่ะอันนั้นตัวตนเขาเลย สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมฮะ ใช่ ไหมแหมเพิ่งสดๆร้อนๆ คลิ เลย ปแมสอยู่นะ เออ ชอบอะไรอย่างนั้นละสิ เอ้ย สังเกตว่าไม่ปฏิเสธ ใช่ ทั้งคู่ไม่ปฏิเสธกัน เวลาช่วงสุดท้ายแล้วฮะ ฝากผลงานหน่อย ให้แฟนๆได้ติดตามแฟนๆคนใหม่ๆด้วย อ๋อ ก็แจนจริง ๆนะคะ ตอนนี้ก็ขอฝากซีรีส์กันละกัน ตอนนี้เดินทางมาถึง EP 8 แล้วกับรันไม่ชอบวายนะคะ ก็เหลืออีก 2 EP ใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ สามารถไปดูย้อนหลังได้ทางแอปวันดีนะคะ EP 1-8 เลย แล้วก็ EP ต่อไปค่ะมาแน่วันอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์ที่จะถึงนี้เวลา 20:30 นะคะ ทาง GMM25 ค่ะ จัดไปครับจริง ๆ ฝากอะไรสักหน่อยไหมฮะ ลูกไหม ฝากลูกก็ได้ พรุ่งนี้คุณต้องมีการรวมพลครั้งแรก วันที่ 5 กรกฎาคม ครับ ไม่มีใครเห็นคุณผู้ชมกำลังเตรียมมันอยู่ ค่ะก็เดี๋ยว พวกเรานะคะจะมีงาน Final EP ค่ะ จัดที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ MCC Hall ค่ะ ก็จัดวันที่ 5 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็จริงๆ เรามีให้เปิดกดบัตรเนี่ยวันเสาร์ที่ 27 นี้นะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปค่ะ แล้วก็วันที่ 28 นะคะ ก็สามารถกดได้ทุกแพลตฟอร์มเลยตั้งแต่เวลา 10 โมงเป็นต้นไปค่ะ ก็มาเจอใจจริงๆ กันเยอะๆนะคะ เพราะมาช่วยเราส่งรันกับวายเข้าเขาเรียกอะไรนะคะกลับเข้า เอามาช่วยส่งตัวละครกันเพราะว่ามันเป็น Final EP แล้วนะคะ ก็จะได้แบบตัวละครที่เรารักแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนก็คงรักตัวละครเหมือนที่เรารู้สึกนะคะมาช่วยส่งตัวละครกันนะคะ อีก 2 EP นะฮะ งานใหญ่ฝากไว้ที่เรียบร้อย แล้วใครที่คิดถึงมากพรุ่งนี้ Central World ใช่ ไปเจอพวกคุณตอนเย็น มีงที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยค่ะ แบบ มากันทั้งครอบครัวเลย ใช่กับเซเวลด้วย และเชื่อว่าจะมีความสุขในทุกๆงานนะฮะ วันนี้ขอบคุณทั้งคู่มากเลยนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ แจนจริง ๆ ครับ ขอบคุณค่ะ ยอดเยี่ยมเลยคุณผู้ชมฮะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ อาร์มแชร์คุณเล่เอาจริงวันนี้ สวัสดีครับ